สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนมื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันอีกแล้วนะครับเนาะกะนี่ครับมาตอนกเขาชวาครับกะบ่ได้มาเฝ้ามาหยังหรอกครับก็เอามาใส่ถิ่มไว้แล้วเมื่อเช้าเพราะว่ามื้อนั้นเนาะครับเนาะเพราะว่านี่ครับลุงตาเขาอยู่นี่ก็มาเอาเขาขึ้นเล่าซอยลุงครับมานี่ก็นี่ครับเห็นนกเสียงใหญ่เนี่ยครับมันมาจับอยู่สายไฟนี่ละบานี่ก็เลยนี่ครับเอานกเขาชวามาใส่หันครับนกตัวว้าวดีอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถือแล้วครับตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งถือพะเนียดแล้วแต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นจับอยู่อีกวงหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปเอานกล้วงเมืองมาตัวที่ถือที่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับมาใส่ถิ่มไว้ครับบันนี้ไปเข้าห้องน้ำครับออกไปแล้วครับไปแล้วนี่ครับผมก็ต่อไปนี่นะครับนี่ครับหมองต่อเขาเดี๋ยวถือกันแล้วครับเดี๋ยวนั่นแหละนะครับเห็นตัวหัวนะเรียบร้อยครับก็ใส่ไปมือเศร้าไปเข้าห้องน้ำแล้วครับไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแล้วว่าเห็นตะนกเขากันกลับออกมาถือแล้วเดี๋ยวผมจะเอานกลงมาเบิ้งครับเดี๋ยวผมเอานกลงมาเบิ้งก่อนมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียที่ถือเพราะว่าตัวหนึ่งบินออกไปว่าหันนะนี่ครับลงมาแล้วเรียบร้อยครับเอามาใส่ถิ่มไว้นะครับมันเศร้าเขาตอนที่ผมมาเบิ้งรอบแรกกันมันยังเข่ากันอยู่ครับเต้นไปเต้นมานกตัวกับว้าวดีอยู่ครับออดดีว้าวดีอยู่ถือว่าลินเพราะใส่ได้อยู่ครับแต่ว่าห่างสีขันซาเนี่ยอย่างน้อยนะครับเพราะถ้าออกมารอบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นพเนียดเทียนครับเทียนนกเขาชวานี่ครับเดี๋ยวเอานกออกมาเบิ้งครับมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเพราะว่ามันบินออกไปตัวหนึ่งครับเมื่อกี้นี่ครับเดี๋ยวห่อนกต่อไว้ก่อนครับตัวผู้อยู่ครับเป็นตัวผู้อยู่ครับเดี๋ยวเอาเข้าไปในบ้านเบิ้งครับไปจับเบิ้งมันเป็นตั้งไหนจับเบิ้งแล้วว่าเป็นตัวผู้คักๆละครับนั่น2 ตัวจับอยู่สายไฟเป็นนกเสียงกลางครับแล้วก็อีกตัวนี้เป็นนกเสียงกลางเพื่อนครับผมคาดว่าเขาน่าจะได้นกเสียงใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าปกติมันมีนกเสียงใหญ่นะครับนี่นะครับมันนี่ขันอยู่ซื้อนี้แหละซึ่งต้นที่เขาใส่มันก็อยู่ทั้งหลังพอดีครับแต่ผมว่านี่ครับอันเนี้ยเบิกตัวนี้มันเป็นนกเสียงกลางครับเนี่ยดำๆเนี่ย
ส่วน2ตัวนั้นก็บ่แม่นหรอกครับ2ตัวนั้นอยู่ไกลๆพุ่นบ่น่าสิมาที่นี่นี่ครับมื้อนั้นมันขันอยู่นี่ครับนี่รออันเสาไฟเสานี่แหละนี่ครับระยะต้นที่เฮาใส่นี่ครับนี่อยู่เทิงรถเปียบคันแดงนี่เฮาใส่เทิงนี่แหละเมื่อกี้ก็เรียบร้อยครับครับผมว่าต้องแม่นถือตัวแล้วล่ะเฮาอาจจะได้นกเสียงใหญ่ครับก็บ่ถึงกับใหญ่คักดอกครับแต่ว่าก็ถือว่าเขตนี่ก็ใหญ่ที่สุดแหละครับก็ใหญ่กว่านกป่าทั่วๆไปอยู่นี่ครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นนกเสียงกลางนะครับขันอยู่เนี่ยซึ่งบ่แม่นตัวนี้ดอกแสดงว่าเฮาน่าจะได้ถือตัวแล้วล่ะครับนี่ครับดกปีกออกเรียบร้อยครับนี่ครับเอาครับเดี๋ยวเอานกไปไว้ครับเฮาบาดเนี่ยคาดว่าได้เสียงใหญ่แท้ๆละครับเพราะว่าอยู่นี่มันมีแต่นกเสียงกลางเลยครับขันอยู่เดียวเนี่ยบักเสียงใหญ่อาจจะถือแล้วเดี๋ยวต้องไปล้อรุ่นอีกเทียนึงครับเดี๋ยวเอาไปในบ้านครับบาดเนี่ยเฮาเอาครับแกเรียบร้อยครับเอามาไว้แล้วเฮานี่ครับสวมหนานกตัวนี่ครับไปได้มากับพ่อพรศักดิ์เมื่อนั้นอยู่บ้านหินตั้งนี่แหละนกตัวที่หลายคนที่ถามว่าคือได้ยินเสียงนกเขาชวาออดนกเขาชวาขันกับตัวนี้แหละครับเป็นนกเสียงกลางไปไงครับขันดังดีขันกล้องชัดเจนเสียงมวลครับก็เลยแบ่งน้ำคุณพ่อมาแล้วฝึกแล้ววันเป็นนกฝึกอยู่กับแล้วฝึกได้13ตัวแล้วละบัดนี้มาอยู่น้ำผมกับนี่ครับเพิ่งได้แต้มแรกนี่ละนี่ครับไล่ลักษณะไล่ก็เป็นนกครับหางว่ามีเด้อครับนี่ครับตื่นแน่จังน้อยก็เลยนี่ครับแต่ถือว่าเล่นดีอยู่ครับเมื่อกี้ขนาดนกถือพะเนียดแล้วก็ยังว้าวใส่อีกตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งเขาทั้งหลังครับน่าจะเป็นตัวแม่ตัวนั้นตัวนี้เขาทั้งหน้ามาถือก้อนนี่นะครับกับผมดกปีกออกแล้วดกปีกออกเรียบร้อยครับนี่ดกออกไว้ครับดกออกขางละลายเติบแล้วนะครับลายก็ดีอยู่เดี๋ยวเลี้ยงร้องเบิ้งครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอเบิ้งอีกแค่นึงเอาครับไว้ประมาณนี้ครับครับก็เรียบร้อยครับต้องเมนแท้ๆล่ะผมว่าแล้วก็ต้องรอฟังมึงมันขันพุ่นละแต่ว่าตอนที่มันเข่าอยู่นะครับเป็นนกเสียงใหญ่ตัวที่ผมว่าละแต่ผมย่านว่ามีตัวอื่นบินมาเหยียบก้อนจังที่นะครับแต่ว่าตอนที่ผมออกไปซ่องเมืองที่ว่าเห็นนกเข่ากันนะมันแมนละครับโตมันแท้ๆละออดเสียงใหญ่ครับออดใส่กันอยู่ก็นี่ครับต้องรอเบิ่งว่ามันจะแมนโตก็ยังว่าผมย่านว่านกเข่ากันอีกตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งบินมาเหยียบจังที่ไหมครับเพราะว่านกเขาชวามันหลายนะครับเนาะก็ต่อเอาตัวไม้ครับได้ตัวเดียวก็เอาลงเลยถ้าบ่แมนกับจังปล่อยครับบ่ยากเพราะว่าขันแมนตูนเสียงไงที่จังว่ากับสิเลี้ยงครับนี่ครับเขาชวาใส่พอได้นี่ครับเลี้ยงพอได้ฟังขันซื้อๆหรอกครับกับพอได้ต่อหลายครับกับต่อแก้เสียงด้วยกันนะครับขากับสีแดงดีอยู่นะครับก็เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับถือว่ามันแล้วฮะนี่ครับแป๊บเดียวครับว่าได้ใส่เวลาต่อโดนกับต่อแป๊บเดียวครับเดี๋ยวไปหาตุ่มมาใส่ให้ดีๆครับอันนี้ก็ใส่ตุ่มชั่วคราวไปก่อนนี่ครับส่วนนี่ครับบองหลานะครับเนาะก็นี่ครับชุดนี้ก็ล้อทรงครับลงหังเรียบร้อยครับกินเองแล้วก็ชุดแม่กับกระลังไข่ครับนี่ครับตัวแม่กระลังไข่ครับส่วนชุดลูกๆกับลงหังเรียบร้อยครับอีกจัก10 มื้อ20 มื้อก็กินเองเก่งกับทรงได้ครับส่วนชุดนี้ลูกเล่นเจอเขานะครับเนาะเล่นเจอครับแม่KMหาหนึ่งครับลงหังแล้วกินเองเก่งแล้วแค่นั้นครับแต่ว่าครูมูนี่ยังบ่ทันเปิดแบงค์ครับเพราะว่ายังเป็นชุดทดลองอยู่แต่ของที่เก็บไว้ก่อนจากชุด2ชุดพุ่นแหละครับก็จะได้แบงค์เดี๋ยวต้องเก็บไว้ก่อนครับต้องเก็บไว้เบิ่งผลงานเบิ่งก่อนนะครับส่วนนี้อีกครูนึง4U ล้าน 10K ครับนี่ก็ลงหังแล้วครับกินเก่งเรียบร้อยครับนี่ครับมีเสียนสออยู่หน้าความครับลายดีอยู่ขนงามอยู่ตัวใหญ่ดีครับลูกนกนี่
ครับกับ2ชุดนี้ก็ที่เอาไว้แล้วครับลูกเลนเจอร์คู่หนึ่งกับลูกโฟยูคู่หนึ่งก็เอาไว้ก่อนคู่นี้ครับนี่นกแม่กันอาจจะไข่แล้วล่ะนี่ครับโฟยูครับนี่นะครับร้าน10Kครับกำลังลงหังครับเพราะว่าเพิ่งเอาไข่ออกไข่กับเราท่านมีเชื่อหรอกเฮ็ดยากครับเดี๋ยวกับไข่แตกครับขั้นเบาออกก่อนครับจะได้ไปหากรงนกมาใส่นี่นะครับนกเฉลยเฮาดีๆแล้วคาดว่าต้องเป็นตัวไม้แท้ๆละผมว่าบ่น่ามียังผิดพลาดหรอกครับกันครับประมาณนี้แหละครับเมื่อนี้ก็ที่ขอเนี่ยครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เห็นคลิปนี้นะครับก็จะได้เห็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้กับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ